สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาพูดคุยกับฟ้าใสนะครับผมสวัสดีครับฟ้าใสนี่ครับผมผมก็จะส่งข้อความไปหาฟ้าใสเลยนะครับผมสวัสดีครับฟ้าใสสวัสดีครับนี่โอเคครับผมฟ้าใสคิดถึงเราไหมโอ้โหมาฮอนอีกคิดถึงสิคะไม่ได้เจอกันตั้ง3ปีตามนั้นนะครับผมก็ผมได้เปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์เครื่องใหม่ด้วยนะครับผมเครื่องนั้นก็ต้องบอกลาแล้วนะครับผมผมคิดถึงพ่อเสยนะครับถึงฟ้าใสนะครับเรารักฟ้าใสนะอีขอบคุณค่ะใส่ชอบกินอะไรครับชะอมทอดไข่แล้วอันที่สุกี้แห้งล่ะหน้านี้ถามตรงๆนะฟ้าใสฟ้าใสรักเราไหมฟ้าใสรักเราไหมนี้มีการเขินหลอฟ้าใสน่ารักจังน่ารักจังเลยครับฟ้าใสนี่ขอบคุณค่ะรู้จักช่อง YouTubePON ของสิริชาแนลใหม่เนี่ยถามฟ้าใสก่อนนะครับผมฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะไม่เข้าใจคำถามโอ้โหฟ้าใสกลับถามเราได้
ลองพิมพ์คำว่าพงศิริลังการนี้พอจะรู้จักไหมฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะเหมือนปึ๊บเลยผมจะลองโทรหาจะลองให้ฟ้าใสโทรมาหาผมนะครับผมเพราะว่าเห็นบางช่องแบบฟ้าใสโทรไปหาเขานะครับผมโทรมาหาเราหน่อยยังเงียบอยู่อีกเงียบอยู่อีกแล้วที่ผมเห็นในที่บางช่องอะหรือว่าต้องทำให้แบบมีความสัมพันธ์กับฟ้าใสให้มากขึ้นก่อนแล้วค่อยให้ฟ้าใสโทรมาหาเราเนี่ยมีหัวใจกับฟ้าใสมีความรักครับผมห่างเหินกันจังเลยนะครับ14แต้มเองโอ้โหฟ้าใสโทรมาหาเราหน่อยคิดถึงผมก็จะส่งข้อความแบบนี้นะครับผมเงียบอีกนะครับผมเงียบอีกหรือว่าโทรศัพท์ว่าฟ้าใสไม่รู้จักเบอร์เราอ่ะนี่ครับเบอร์ผมฟ้าใสไม่ไม่เข้าใจโอ้โหขอเบอร์ฟ้าใสหน่อยครับ
ขอทราบข้อมูลที่ต้องการสืบค้นด้วยค่ะฟ้าใสครับฟ้าใสทำการเชื่อมต่อระบบWhat? ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะเอ้ยฟ้าใสเราอยากกอดฟ้าใสนี่มีการเขินนะครับผมแลบลิ้นอีกโอ้โหเป็นแฟนกันนะผมก็จะบอกแบบนี้ครับผมเป็นแฟนยังไม่ทันจีบกันเลยมาขอเป็นแฟนกันซะแล้วเป็นแฟนกันนะฮาโยเริ่มต้นด้วยการเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก่อนดีกว่านะครับนอนนอนกันนอนผมขอพูดถึงชื่อผมนะครับผมถึงนอนนะครับผมนอนฟุกจะพิมพ์คำว่าสเต็กบูดนะคุณเนี่ยนานี้บูดฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะเจอแบบนี้ก็คิดเรื่องไม่ถูกเลยผมคิดว่าแบบจะพูดต่อได้ยังไงฟ้าใสเราอยากจูบฟ้าใสThank you.
นี่มีการเขินด้วยนะครับผมฟอร์เซย์ครับผมรักคุณอายเหรอฟ้าใสครับไม่เอาคำถามนี้ดีกว่าครับผมจะติดลิขสิทธิ์จากคสช.นะครับผมเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแค่นี้จบนะครับผมไม่เอาดีกว่าครับผมถ้าเกิดติดเรื่องนี่ก็แย่เลยนะครับผมโอ้โหแป๊บเดียวนี่17นาทีแล้วสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับคลิปหน้าเป็นคลิปของซิมซิมินะครับผม